สวัสดีครับพี่บีชแนลครับวันนี้ร้าน Mouse Innovation ครับส่งเมาส์แบรนด์ใหม่มาให้ผมเทสนะครับชื่อแบรนด์นะครับ Cyclical Gear ครับเป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็เมาส์ตัวแรกของแบรนด์ครับชื่อรุ่นว่า Helix นะครับเมาส์ Helix ตัวเนี้ยผมขอเล่าก่อนที่ผมจะรีวิวตอนเนี้ยผมใช้มาแล้วประมาณ 60-70 ชั่วโมงคือใช้เยอะมากๆนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่มีความสบายในการจับมีความเซฟมือของผมไม่ต้องเกรงมากแล้วก็ตัวเมาส์มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาครับเป็นเมาส์ที่ใช้งานง่ายครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยตามข้อมูลเขาไม่ได้บอกว่าเขาโคลนตัวไหนนะครับแต่เท่าที่ผมจับประสบการณ์รู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับ Zowie S2 ซึ่งเป็นเมาส์ที่หลายๆคนชอบครับเป็นเมาส์ไซส์เล็กที่ใช้งานง่ายเป็นเมาส์ที่มีความสั้นนะครับคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังครับว่าเจ้า Helix ตัวนี้ครับเจ๋งยังไงครับเหมือนเดิมครับแบรนด์ Cyclical Gear เนี่ยนำเข้าโดยร้าน Mouse Innovation นะครับก็ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับไปช้อปปิ้งกันได้เลยแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า Helix นะครับสังเกตนะครับเป็นเมาส์สมมาตรที่ไม่ใหญ่นะครับมีความสั้นเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะครับมีความสมมาตรจ๋าๆเลยนะครับแล้วก็สีจริงๆมีแค่สีขาวนะครับแต่จะมี2รุ่นให้เลือกคือรุ่นที่สคอร์วิลสีเหลืองกับอีกรุ่นนึงจะเป็นสีดำต่างกันแค่นี้ครับนี่เป็นหน้าตาตัวรับครับก็ปกติดีนะครับเขียนว่า 8K นอกนั้นก็เป็นของเบสิกครับพวกสายเคเบิลฟีดสำรองอีก1ชุดนะครับแล้วก็กริปเทปสีขาวซึ่งก็ดำได้ง่ายนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานอีก1เล่มแค่นี้ครับของในกล่องเจ้า Helix ตัวนี้ครับตามข้อมูลทางเว็บไซต์ตามคำโฆษณาเขาบอกว่าหนักอยู่ที่39 กรัมซึ่งก็ถือว่าเบานะครับแต่ช่างจริงครับอยู่ที่ราวๆ44.2 ครับก็มันก็ไม่ตรงกับคำโฆษณานะเพราะว่าอันนี้มันอาจจะแบบติดฟีดมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่ติดฟีดอาจจะ39แต่44ก็ไม่หนักครับ44ก็เป็นเมาส์ที่เบาพอสมควรครับอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบคืองานประกอบครับคือด้วยความที่เป็นเมาส์เบานะครับปกติมันก็อาจจะแบบเวลาบีบแรงๆอาจจะมีเสียงกรอบแกรบหน่อยงานประกอบอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พลาสติกบางอะไรประมาณเนี้ยแต่ตัวนี้พลาสติกผมสัมผัสได้ว่าพลาสติกค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ตัวเมาส์ค่อนข้างแข็งแรงบีบแรงๆไม่เกิดเสียงกรอบแกรบครับไม่ยุบไม่ยวบนะครับอันนี้ทุกด้านเลยไม่ยุบไม่ยวบงานประกอบผมถือว่าโอเคมากครับผิวสัมผัสมีความฝืดพอสมควรนะครับแล้วก็เก็บเหงื่อเหมือนกันเวลามือเปียกมาจับแล้วตัวเมาส์ไม่ลื่นเลยเนี่ยเอามือถูยังได้ยินเสียงฝืดๆเลยหนึบดีครับพื้นผิวหนึบดีนะเรื่องของรูปทรงครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรความยาวไม่ยาวมากความยาวผมขอวัดแป๊บนึงอยู่ที่ราวๆ117.7ตี118แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ไม่ยาวเป็นเมาส์ที่สั้นนะครับแล้วก็อ้วนๆหน่อยตรงกลางมีความแคบมีความเว้าขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนท้ายส่วนบริเวณตรงนี้ครับจะมีความนูนโด่งแต่มันไม่ใช่เมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะมีความโด่งกว่าเมาส์ทรงสมมาตรทั่วไปนิดนึงคือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องรูปทรงตอนผมเห็นครั้งแรกผมนึกถึง Zowie S2 นะครับก็เลยมาดูใน Euroshape ข้อมูลตามนี้เลยนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้โคลน 100% เป๊ะๆนะครับแต่มันมีกลิ่นอายของความเป็น S2 อยู่นะครับคือเป็นเมาส์สั้นๆเป็นเมาส์หัวตัดนะครับด้านหน้าตัดด้านท้ายตัดแล้วก็ส่วนท้ายมีความบานออกพอๆกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูตามเนี้ยเนาะเจ้า Helix จะมีความเล็กกว่านิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เคยจับ Zowie S2 มาก่อนนะครับผมคิดว่าน่าจะปรับตัวกับ Helix ได้ง่ายครับมีผู้ติดตามของผมถามเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับว่าเมาส์ตัวไหนมันเหมือน G Pro Mini นะครับก็ผมคิดว่า Helix มีความคล้ายถ้าดูภาพนี้นะครับสังเกตว่าดูจะคล้ายๆกันเลยนะครับยาวเท่ากันคือ118มิลนะครับกว้างเท่ากันสูงก็ต่างกันมิลเดียวถือว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับแล้วก็เจ้า Helix มีความเบากว่าพอสมควรก็ถ้าถามว่าตัวไหนเหมือน G Pro Mini ก็ตอบ Helix แล้วกันอย่างที่บอกเมาส์ตัวเนี้ยเป็นไซส์เล็กนะครับคนมือใหญ่แบบผมจับแบบคลอรู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับด้วยความที่ตรงกลางมันแคบรู้สึกว่ายกตัวเมาส์ได้ง่ายนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วนางคีบตัวเมาส์ได้ดียกได้ง่ายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ยมันจะมีความนูนโด่งนิดนึงคนที่จับแบบพินเซอร์คอนะครับมีความผสมระหว่างฟิงเกอร์ทิปกับคลอคิดว่าโอเคมากๆเพราะว่าตรงนี้มันจะดันอุ้งมือนิดนึงนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตรงกลางแคบรู้สึกว่าคอกริปโอเคเลยคอกริป aggressive คอพินเซอร์คอจับได้ดีนะครับแล้วก็คนที่จะแบบปาล์มก็อาจจะต้องมือเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเมาส์ยาวแค่118เองอย่างที่บอกไปนะครับเมาส์ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ60ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในการจับนะครับเพียงแต่ว่าคอกริปอย่างพวกเรานะครับคนมือใหญ่ก็อาจจะต้องหดมือมานิดนึงนะครับแต่ด้วยความเบาของตัวเมาส์ครับไม่ได้รู้สึกถึงอาการเมื่อยอะไรครับไม่ได้เกร็งอะไรมากมายแล้วก็อย่างที่บอกเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่าจับแล้วสบายจับแล้วมือไม่ต้องเกร็งมากมันเป็นทรงที่ไม่แปลกเป็นทรงที่พื้นฐานเป็นทรงแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีความหวือหวาอะไรเพราะฉะนั้นคนที่แบบเล่นเกมนานๆคิดว่าใช้เมาส์ตัวนี้โอเคมากตัวนี้เหมาะกับใช้งานใช้ได้แค่ 2.4 นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็น3950และสวิตช์คลิกตัวนี้เป็น Omron Optical นะครับ70 ล้านครั้งคือเป็น Omron จ๋าๆเลย
ตัวสวิตช์มีความนิ่งดีนะครับ P Travel ไม่ค่อยมีเท่าไหร่งานประกอบดีมันทำให้ตัวสวิตช์ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่คือมันเป็นเอกลักษณ์ของอมรอนอ่ะมันจะแหลมๆหน่อยเนาะสแปมได้ไวคลิกได้รัวนะครับซอคอวิวอันนี้ของ TTC เมาส์ตัวนี้ครับแบตเล็กนะครับ250มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเป็นก้อนเล็กแต่สมดุลค่อนข้างโอเคนะครับตัวเมาส์ไม่ได้โน้มไปด้านหน้ามากนะครับรู้สึกว่าสมดุลดี50-50ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็250มิลลิแอมป์นะครับตามข้อมูลพอลิเลท 1,000 อยู่ที่100ชั่วโมงนะครับแล้วก็พอลิเลท 8,000 อยู่ที่10ชั่วโมงเจ้า Helix นะครับรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับรู้สึกจะเหมือนกับเมาส์ OEM จากจีนทั่วไปนะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรก็หน้าแรกการรีแมปปุ่มนะครับหน้านี้ครับเรื่องของ DPI แล้วก็ Ping Rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้เรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์นะครับก็น่าจะเป็น Low Power กับ High Power Mode นะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้ Ping Rate 8,000 เราจะเซตตรงนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเซตที่ 1,000 นะครับซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่นะครับใครคิดว่าอยากจะมี performance ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ปรับเป็น High Power แล้วกันแต่ส่วนตัวผมเท่าที่ได้ทดสอบไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างขนาดนั้นนะครับผมก็ปรับเป็น Low ดีกว่ามันจะได้ประหยัดแบตนะครับแล้วก็ Reflectance 3 ค่านะครับแล้วก็เรื่องของเซนเซอร์ Ripple Angle Motion Sync สามารถปรับได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ปิดไว้มาโครแล้วก็โหมดไฟอันนี้ข้ามไปแล้วกันไม่ได้มีอะไรพิเศษครับPing Rateนะครับสูงสุดที่ 8,000 นะครับก็สามารถปรับได้ชิวๆความรู้สึกในการใช้งานจริงครับตลอดระยะเวลาการเทสนะครับ 60-70 ชั่วโมงผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปมันเป็นเมาส์ที่มีความเซฟมีความธรรมดามากๆไม่หวือหวาเลยมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่รู้สึกว้าวรู้สึกแตกต่างรู้สึกเป็นจุดขายอะไรเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของรูปทรงนี่แหละนะครับเพราะว่าก็มีหลายๆคนที่ชอบทรง Zowie S2 นะครับหรือว่าคนที่กำลังตามหา G Pro Miniผมคิดว่าเจ้า Helix น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักนี่แหละมันเบากว่า S2 แล้วก็เบากว่า G Pro Mini ด้วยซ้ำจุดเด่นของเมาส์ทรงนี้คือมันเป็นเมาส์ทรงสมมาตรที่มีความสั้นนะครับไม่ยาวเท่าไหร่118มิลนะครับแล้วก็น่าจะเหมาะกับคนมือเล็กมากกว่าคนมือใหญ่นะครับแต่คนมือใหญ่แบบผมจับแล้วโอเคนะแต่เอาจริงๆด้วยไซส์นะครับมันน่าจะเหมาะกับคนมือเล็กมากกว่าแล้วก็ด้วยความที่ตรงกลางแคบนะครับรู้สึกว่าเป็นเมาส์1ตัวที่คีบได้ง่ายยกได้ง่ายนะครับแล้วก็ส่วนท้ายนะครับบริเวณตรงนี้จะมีความนูนโด่งนิดนึงก็รู้สึกว่าสัมผัสกับอุ้งมือเราดีสัมผัสบริเวณตรงเนี้ยนะครับสำหรับคนที่จับแบบ pincer claw นะพวกfinger tip หรือว่าคลอผสมกันนะคิดว่าจับตัวนี้ได้โอเคดีนะครับแล้วก็ด้วยความที่ส่วนสูงมันไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับรู้สึกว่าเวลาจับแล้วมือของเรามันไม่ต้องเกรงมากนะครับจับนานๆแล้วไม่เมื่อยนะครับตัวนี้สรุปสั้นๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดคนที่เคยใช้ S2 มาก่อนตัวนี้เบากว่าแล้วก็ประสิทธิภาพอาจจะดีกว่านะครับหรือว่าคนที่ตามหา G Pro Mini ตัวนี้ก็อาจจะดูดีกว่าเพราะว่ามันเบากว่าแล้วก็รูปทรงไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับแล้วก็เป็นเมาส์1ตัวที่จับง่ายจับสบายน้ำหนักเบานะครับก็ Mount Innovation นำเข้ามาขายแล้วนะครับเรื่องของสีผมก็ไม่อยากจะบอกว่ามันมี2สีนะเพราะว่าสีมันก็ต่างกันแค่สคอร์วิวอะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับตัวเมาส์ก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับก็ไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับปักตะกร้าไว้แล้วนะครับมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลย